โอเอสเปเชียลสวัสดีค่ะและนี่ก็คือรายการโอเอสเปเชียลและตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 10แล้วค่ะทุกคนซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะที่อยากจะให้แฟนๆนะคะส่งคำถามมาค่ะแล้วก็จะตอบกันในรายการนี้ค่ะก็คือถ้าจับได้ของใคร10คนก็จะได้พวงกุญแจไปเลย10รางวัลครั้งแรกที่บอกว่าจะมีรายการโอเอสเปเชียลอะโอเอรู้สึกไงบ้างหนูชอบมากค่ะหนูชอบพูดคนเดียวพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยชอบมากค่ะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูอยากทำอยู่แล้วนอกจากการเป็นนักแสดงหนูก็อยากเป็นพิธีกรแล้วก็ทำรายการกินคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่ไม่มีสคริปต์ชอบแบบถามอะไรก็ถามในสิ่งที่แบบอยากถามอะไรอยากรู้อะไรก็ถามเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าชอบมากๆเลยที่ได้แบบได้ทำรายการนี้ค่ะที่ตั้งชื่อว่า OA Special ก็คือแต่ละทุกเทปเนี่ยจะมีอะไรสเปเชียลที่ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนไม่ว่าจะเห็นในไลฟ์ในรายการไหนๆอ่ะจะบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสเปเชียลทุกคลิปจะมีแบบเขาเรียกว่าสอดแทรกความสเปเชียลไว้อยู่ในคลิปนั้นทุกคลิปค่ะจบแล้วเดี๋ยวจับเลยไหมจับเลยใช่ไหมคะอุ๊ยตื่นเต้นจริงแอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าคำถามมันต้องเป็นคำถามที่สเปเชียลแน่ๆเพราะว่าพี่ทีมงานเขาเป็นคนเลือกมานะคะทานหนูจะหลับตาทำไมอะถ้าสมมุติว่าตอนนี้คุณมีแฟนคุณจะพาแฟนไปเดทที่ไหนยังไงเหรอคะโหจริงๆคิดว่าแบบการเดทแรกอะไม่จำเป็นที่ต้องหวือหวาเราสามารถไปกินอะไรพาเขาไปกินอะไรที่เราต้องคุยกันว่าเขาชอบอะไรเราชอบอะไรคะเราค่อยๆแบบเป็นสเต็ปไปอะไรอย่างเงี้ยไว้จัดงานอลังการแบบวันเกิดวันสำคัญดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวแบบทำไมแบบไม่เห็นเหมือนวันแรกๆเลยคือจริงๆมันต้องค่อยๆไต่ระดับก็จะถามเขาว่าเธออยากกินอะไรเธอชอบกินอะไรแล้วก็จะพาเขาไปค่ะใช่จะพาเขาไปที่เขาอะอยากไปจะตามใจเขาส่วนดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะไม่ให้นานๆทีจะให้ค่ะจะแบบวันเกิดให้ช่อใหญ่ๆไปเลยแล้วให้เขาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยซื้อของสมมติซื้อดอกไม้ให้ปุ๊บเขาเก็บไว้ใช่ไหมคะถ้าเราซื้อหลายดอกอ่ะเขาจะรกห้องเขาจะเป็นภูมิแพ้เกสรไม่ได้เราต้องเป็นคนที่แบบว่าซื้อดอกไม้อันนี้ของจริงปุ๊บต่อไปซื้อดอกไม้เขาเรียกว่านะคะดอกไม้แฮนด์เมดอะดอกไม้แบบต่ออะอะไรอย่างเงี้ยพอเทศกาลไปอีกปุ๊บก็ซื้อพวกแบบดูว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยมันเป็นคนแบบครีเอทีฟแล้วใช่ค่ะประมาณนี้ต่อไปพับอันนี้ที่อ่านไปแล้วจะไปตรงนี้พับและละถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากบอกอะไรกับตัวเองตอนอายุ10 ขวบคงอยากจะเป็นคนที่รู้สึกอะไรกับใครก็พูดไปเลยตรงๆในตอนนั้นโดยที่แบบไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ารู้สึกกับเพื่อนแบบนี้เราจะได้เป็นคนที่ฝึกพูดตั้งแต่เด็กด้วยเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเห็นอย่างเงี้ยเป็นคนที่ชอบพูดใช่ไหมคะพูดไปเรื่อยก็จริงแต่ว่าตอนเด็กๆเป็นคนที่ไม่พูดอะไรเลยนะขี้อายมากแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยแล้วก็ไม่พูดไม่คุยอะไรกับใครเลยค่ะใช้ชีวิตแบบไปเรียนหนังสือกลับบ้านมานั่งรถเมล์ไปโรงเรียนหนูนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนจากบางบอนไปบางรักตื่นตี 5ทุกวันที่บอกว่ามีแฟนคนแรกชื่อมิ้นตอบว่าปะใช่ค่ะแล้วคือแบบพามิ้นอ่ะเขาจะเป็นฟิลแบบแนวแบบลูกคุณหนูน่ารักใช่ไหมคะแล้วแม่เขาจะมารับถ้าแม่เขาไม่เห็นเขาจะรู้ความแตกไม่ได้คือหนูว่ากลัวมากคือแบบนี่ทุกคนหนูเวลาจะเล่าให้ฟังขอแบบโฆษณานิดนึงอะคะคือหนูไปเห็นคลิปใน TikTok หนูก็พูดถึงเพื่อนก็ไม่คิดอะไรเยอะเพราะตอนนั้นมันคือแฟนๆน่ะชอบหลอกถามหนูในไลฟ์ว่าแบบชอบแบบให้หนูไหลอะหนูว่าพอแล้วไม่พูดเยอะดีกว่าเขาก็จะถามหนูอีกจนหนูหลุดแล้วคลิปนั้นหนูมานั่งคิดถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนสักคนนึงอะที่เคยรู้แล้วหนูพูดชื่อด้วยมันจะต้องรู้วันนั้นแหละรู้ตอนนี้แหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามิ้นจะดูอยู่ไหมหรือจะมีใครอีกหลายคนมากมายเลยอะที่พูดชื่อ A few moments laterมิ้นคือหนูอะไปกลับเองใช่ไหมคะไปแบบกลับโรงเรียนเองทุกวันเช้าเย็นทุกวันตั้งแต่ป .5 เย็นถึงทุกวันเนี้ยแล้วมิ้นอะจะเป็นแนวลูกคุณหนูเพราะว่าแม่เขาอะจะมารับไปส่งไปแล้วเขาไม่เคยไปไหนเองคนเดียวทีเราคือยังไง
บอกเธอเดี๋ยวเราพาไปโรบินสันบางรักคือตอนที่หนูเรียนอัสสัมมันจะมีแบบข้างมันจะเป็นโรบินสันพาเขาไปเขาชอบก็คือนั่นแหละค่ะจีบมิ้นท์ด้วยการพาไปโรบินสันบางรักแล้วมันเข้าเรื่องมิ้นท์ได้ยังไงนะแล้วประเด็นคืออ๋อใช่เป็นแฟนคนแรกค่ะแต่ว่าถ้าถามว่ารู้สึกหวั่นไหวอ่ะคือก่อนหน้านั้นอีกแต่จำชื่อไม่ได้ถ้ามินดูอยู่มีอะไรอยากจะบอกมิน มิ้นท์กดข้ามไปยังไม่ได้สนใจ เคยติดต่อกันบ้างแบบว่าพอโตมาแล้วเคยแบบ ไม่คืออย่างแฟนคนที่2อ่ะชื่อมอม้าเหมือนกันมี IG กันนะคะทุกวันนี้ยังฟอลโล่อยู่แต่คนที่ชื่อมิ้นท์เนี่ยเขาอยู่ไหนแล้วอะ พามาออกโอเอสเปเชียลได้ไหม แรงมากคือถ้ามินดูอยู่ก็อยากจะบอกว่าเธอเป็นแฟนคนแรกของเรานะเธอก็นั่นแหละเฮ้ยเขิน ต่อไปแทนอุ๊ย นี่ก็คือคำถามจากทีมงานอีกแล้วนั่นเลยหูอะไรคือบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดจากชีวิตที่ผ่านมาอันนี้เป็นคำถามที่ดีค่ะคือรู้สึกว่าเวลาเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นน่ะในตอนเนี้ยถ้าเราอยากทำอะไรเราทำเราอยากไปฟังว่าคนจะพูดว่าทำไม่ได้หรอกหรือไม่ควรทำหรอกแต่ถ้าเป็นอะไรที่เราทำแล้วไม่เดือดร้อนกับคนอื่นทำไปเลยค่ะชีวิตก็คือไม่สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขอะไรได้เลยแล้วก็คนเรามีชีวิตหนึ่งอะค่ะอยากทำอะไรก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรักเป็นสิ่งที่คือทำให้คิดได้ตอนที่15 ปีคืออะเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมคะแล้วทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็แยกทางกันแล้วก็คุณพ่อมาเสียตอนอายุ15ใช่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความเขาเรียกว่าประมาทมากขึ้นว่าเฮ้ยเวลามันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะแล้วก็มันสามารถหมดไปได้ถ้าเราใช้มันไม่เป็นอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เป็นคนที่แบบเข้มแข็งขึ้นอดทนขึ้นเป็นคนบอกอดทนมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไม่อดทนแล้วเราไม่เข้มแข็งตอนนี้เราจะไปเข้มแข็งตอนไหนต่อไปจะเป็นของใครนะน่ารักอ่ะแวะมาชมทันถ้าให้เลือกระหว่างไปติดเกาะกับพี่พี่เกด2ของขวัญคุณจะเลือกใครคะเพราะอะไรก็ต้องเกดนะคะเพราะว่าของขวัญไม่สามารถถ่ายรูปให้ได้ถ้าสมมติว่าไปติดเกาะเอาของขวัญไปมันจะลำบากนะคะทุกคนลองคิดสภาพนะคะหมูไม่ใช่หมูสุนัขที่น้ำหนัก4 กิโลห้อยอยู่ลังตังปุ๊บแล้วไหนจะเป็นกระเป๋าอะไรอีกแค่คิดก็ปวดหัวแล้วแต่ถ้ามีเกดเนี่ยเกดก็จะเป็นคนที่คอยถ่ายรูปให้ได้คอยเลือกสถานที่ให้ได้ถึงแม้ว่าเป็นการติดเกาะที่ทรหดอย่างน้อยเรามีเพื่อนค่ะทุกคนและยังมีเพื่อนคุยแต่ถ้าเอาของขวัญไปเนี่ยนอกจากของขวัญจะเป็นภาระแล้วยังช่วยอะไรไม่ได้แล้วเครียดอีกก็คือไม่เราจะไม่เลือกของขวัญเลยค่ะให้ของขวัญนอนอยู่ที่ห้องเฉยๆนอนเป็นหมูนอนเป็นต่อไปเถอะค่ะต่อไปทุมโอ้โห7 EP ที่ผ่านมาคุณพิธีกรประทับใจ EP ไหนมากที่สุดคะและชอบเพราะอะไรปกติแล้วจะได้รับฟีดแบ็กจากผู้ชมเลยอยากรู้บ้างว่าแล้วพี่เอ๋ชอบ EP ไหนที่สุดครับแต่ส่วนตัวหนูชอบพิธีกรที่สุดครับว้าคลิปที่ชอบที่สุดก็คือคลิปของอันดาเพราะว่าแฟนๆชอบให้อยู่กับเพื่อนนะชอบให้แบบหยอกแบบเล่นมุกกันเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่จะต้องนานได้ไหม เพราะแค่นี้ก็เลยชอบคลิปนั้นค่ะแล้วก็มีเพื่อนด้วยใช่ไม่ได้เจอเพื่อนนานต่อไปบุ๋มต่อไปโอ้เฮ้ยชอบวันนี้เขาถามหนูว่าใน OA Special คุณพิธีกรคนสวยขอบคุณค่ะมีอะไรที่อยากลองทำอีกไหมโห
หนูอยากไปสวนสัตว์แล้วก็คือหนูชอบสัตว์มากๆทุกคนคือหนูดูสารคดีสัตว์ตั้งแต่เด็กๆคือดูเยอะกว่าการ์ตูนแล้วเวลาคนพูดถึงเรื่องการ์ตูนว่าเฮ้ยเธอดูอันนี้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้จักแล้วหนูก็ไม่เคยดูค่ะทุกคนเพราะว่าหนูดูแต่สารคดีที่แบบคดีที่มันเป็นหลายๆชั่วโมงอ่ะคือดูอยู่อย่างนั้นอ่ะดูทุกสัตว์ล่ะคือแบบชอบสัตว์มากแล้วก็เลี้ยงสัตว์เองตั้งแต่ป.2 เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เองคนเดียวเลี้ยงแบบจนมีออกลูกออกหลานป.5 ก็เลี้ยงกระต่ายโอ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาเลี้ยงโอ้โหเลี้ยงเต่าทองไปเก็บเต่าทองหน้าบ้านจ้าเอาเข้ามาปูเขาให้มาก็เอามาเลี้ยงปูอยู่ปูก็หายไปไหนไม่รู้พอออกก็เป็นคนที่แบบว่ารักสัตว์เหมือนกันเป็นคนที่แบบลูกหมาหัวทุกตัวบนโลกใบนี้แบบจรจัดเดินเข้าไปแล้วก็ชาแล้วก็อย่างนี้เลยคือตัวออกก็ไม่กล้าเพราะออกก็เคยโดนหมากัดก้นตลกมากเคยโดนหมากัดก้นคือแบบในหมู่บ้านเพื่อนเล่นกันอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนบอกหมาไม่กัดมึงเอาเลยเต็มที่แบบแล้วหมาวิ่งเข้ามาวู้ตัวใหญ่อะวิ่งเข้ามาก็ต้องวิ่งหนีสิคะทีนี้ก็กัดงับก้นเขียวหลังจากนั้นก็คือเลยไม่กล้าเล่นกับแบบสุนัขจรจัดอีกเลยก็คือแบบก็อยากเล่นแต่ก็คือก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็งอันนี้ก็คือคำถามจากที่ทีมงานตอบไม่ใช่นี่หว่าต่อไปอันนี้คือเป็น IG ใช่ไหมคะเขาบอกว่าระหว่างการถ่ายทำคุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเพื่อหาเกณฑ์หรือเปล่าอันนี้คือเขาแปลภาษามาหรือเปล่าคือถ้าถามว่าหัวใจเต้นแรงไหมคือด้วยความที่ว่าตัวละครนะคะมันชอบคนนี้มากๆรักคนนี้มากๆค่ะแล้วถ้าเราไม่เชื่อหรือไม่รู้สึกอ่ะมันก็จะออกมาไม่ได้เต็มทีเนี้ยในจังหวะที่ถ่ายทำกันอยู่อ่ะคือเรียกได้ว่าได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันเลยดีกว่าเพราะว่าห้องมันเงียบมากๆเวลาจะเล่นฉากเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนต้องเงียบเวลาถ่ายทำอะไรคือไม่ได้นะคะผู้กำกับจะบอกว่าเสียงห้ามมีเสียงเลยก็คือห้ามหายใจเลยอะค่ะก็คือเราจะได้ยินเสียงของกันและกันไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหายใจหรือเสียงที่แบบเสียงเพื่อนที่หัวใจกำลังเต้นนะคะคิดว่ามันใกล้ชิดกันมากๆค่ะใช่ต่อไปคำถามนี้เป็นคำถามที่สเปเชียลสุดถ้าคุณได้ไปนอนค้างคืนที่บ้านผีสิงคุณจะเอาอะไรไป3อย่างโหคือหนูอะกลัวผีมากทุกคนคือแล้วใน IG อะค่ะที่เอาออกขึ้นว่าบ้านผีสิงอะคือออกกลัวเลยต้องเห็นมันทุกวันจะได้ไม่กลัวใช่แล้วมันก็ดูแบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ชอบนะคะผมบอกเลยว่าเข้าบ้านผีสิงไม่เข้าต่อให้เป็นแบบว่าบ้านผีสิงที่ไม่น่ากลัวก็ไม่เข้าแต่อันนี้มันเลือกไม่ได้ใช่ไหมเอาเพื่อนไปเลย3อย่างคือเอาเพื่อนไป3คนโทรศัพท์ไม่เอาแล้วเอาเพื่อนนี้เห็นต้องเอาเพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนคงแบบพกโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วหนูอ่ะต้องมีเพื่อนเยอะอยู่กัน2คนเดี๋ยวก็รู้เลยสภาพเป็นยังไงต้องเอาเพื่อนไปค่ะคือเขาถามว่าถ้าเกิดว่าคุณแลกเปลี่ยนเป็นตัวการ์ตูนได้1วันคุณอยากเป็นใครใช่ไหมคะคือหนูอ่ะไม่ดูการ์ตูนเลยทุกคนจริงๆก็คือโตมาถึงจะมาดูการ์ตูนเรื่องแรกในชีวิตที่ดูคือไททันแล้วตอนนี้หนูป้ายยาพี่ทีมงานไปแล้วนะคะก็สามารถไปดูได้นะคะไททันโคตรสนุกเลยค่ะทุกคนหนูแบบนั่งดูแบบนั่งทางที่ไม่ได้ดูแบบทุกตอนแบบตั้งใจนะก็ดูแบบแบบดูไปอะไรอย่างเงี้ยโหทุกคนคือมันเลิศมากค่ะทุกคนไปดูเลยหนูจะเป็นมิสกะมิคาสะทุกคนจะเป็นมิคาสะหนูรู้สึกเขาเป็นคนที่เก่งมากๆแบบเขาเป็นคนที่น่ารักอะไม่ว่าแฟนจะคู่จิ้นเรียกว่าคู่จิ้นแล้วกันพระเอกไม่ว่าคู่จิ้นจะเป็นยังไงก็ยังจะรักเขาแล้วก็ปกป้องเขาและเก่งมากปกป้องโอ้โหเท่สุดๆต่อไปฉุมนี่ล่ะถ้าเกิดว่าคุณถูกลอตเตอรี่คุณจะเอาเงินไปทำอะไรถ้าถูกรางวัลที่1 5 ใบใช่ปะอันนี้เรื่องจริงเลยนะถ้ามีเงิน30 ล้านอะหนูจะเอาเงินอะไปเขาเรียกว่าทำมูลนิธิสำหรับช่วยเหลือคนหมายถึงว่า
หนูเคยคิดว่าหนูอยากทำมูลนิธิสัตว์หมาแมวแต่เคยมีช่วงหนึ่งที่แบบช่วงโควิดอะแล้วหนูอะไปเที่ยวที่หนึ่งเป็นเกาะแล้วเศรษฐกิจตอนนั้นคือมันแย่มากๆแล้วหนูก็แบบจะให้อาหารแบบจะซื้อไส้กรอกไปให้หมาแมวกินอะให้เขากินเขาไม่กินแบบยื่นให้กินไม่กินอะทีนี้คนแถวนั้นที่เป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าไม่ต้องให้หรอกเพราะว่าสุนัขอะและแมวที่เนี่ยมีแบบร้านอาหารคอยให้อยู่แล้วกินดีกว่าเราอีกเอามาให้พี่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เราเคยคิดไว้ว่าแบบหมาแมวพูดไม่ได้อะเราต้องมีมูลนิธิตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะคนอะคนก็แบบน่าสงสารเหมือนกันอะไรเงี้ยคือในจังหวะที่หนูเห็นแล้วเขาบอกว่าเอามาให้เขาเพราะเขาไม่มีเงินกินข้าวแล้วในตอนนั้นคือเศรษฐกิจมันแย่มากๆอะหนูก็เลยแบบเฮ้ยหนูอยากทำมูลนิธิแบบที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะค่ะก็คือรู้สึกว่าถ้าเราให้เงินคนไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะต้องหายังไงก็จะหมดไปแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ความรู้กับเขาหรือให้วิชาในการหาเงินอ่ะเขาต่อให้มีเราเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้หรือหาเงินได้แบบไม่ลำบากอ่ะก็เลยมีความคิดว่าอยากทำแบบนั้นนะคะคุณโอ้คำถามว่าน้องโอเอ๋คิดว่าที่เราบอกจุดยืนและความเป็นตัวตนเรื่องความรักจะมีผลกับอาชีพนักแสดงและภาพลักษณ์ของเราหรือไม่และขอเหตุผลในคำตอบด้วยนะคะขอบคุณน้องมากๆค่ะคือสำหรับหนูรู้สึกว่าถ้าตัวเราอะเป็นนักแสดงอะเราก็ต้องเล่นให้ได้แบบหลายๆบทบาทหลายๆแบบคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีผลไหมหรอคนก็คงมีผลค่ะเพราะว่าคนจะจำภาพนั้นที่ออเป็นแบบนั้นไปแล้วพอออไปเล่นกับแบบนักแสดงคนใหม่อย่างเงี้ยเขาก็คงแบบติดภาพจำไปแล้วแต่ออก็เป็นตัวของตัวเองนะหมายถึงว่าการเปิดใจที่บอกว่าอคบได้ทั้งหมดทั้งผู้หญิงผู้ชายคือออเป็นแบบไม่ติดเลยอะค่ะผู้หญิงผู้ชายทอมแบบ ได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็การเป็นตัวของตัวเองก็คือแสดงชัดเจนว่าเราแบบเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆแล้วก็อยากเป็นนักแสดงจริงๆแล้วเราก็ต้องทำให้ได้กับทุกบทบาทอะต่อไปหุยแล้วคนสุดท้ายเหรอคนสุดท้ายที่จะเป็นผู้โชคดีปั๊มหุยถ้าต้องเลือกระหว่างเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวเช่นรถไฟเหาะซิปไลน์คืออะไรคะซิปไลน์คือที่เขาต่อเสาอ๋อกับกินของที่น่ากลัวสุดๆเช่นต้องกินตุ๊กแกจะเลือกอะไรคะรถไฟเหาะอยู่แล้วตอนเด็กๆออไปดีเมอร์ใช่ไหมคะออไม่เข้าบ้านผีสิงเลยแต่อย่างอื่นคือเล่นได้หมดทุกเครื่องเล่นและเล่นนะคะแบบไวกิ้งเล่นประมาณ 5-6 รอบเพราะว่าเพื่อนให้เล่นเป็นเพื่อนอักษรย่อคือชื่อออมคือโปรดให้รู้ว่าตอนนั้นคือโคตรทรมานแล้วซึ่งการเล่นไวกิ้ง6 รอบแล้วก็มีอีกเครื่องเล่นหนึ่งเล่นเป็น10 รอบมาแล้วมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปมากกว่าการแบบชาเลนจ์เท่านี้แล้วคือเชื่อป่ะตอนนั้นคือเพื่อนมันสนุกอะไรก็ไม่รู้ของมันเล่นเป็นเพื่อนแล้วเราก็บ้าจี้เล่นเป็นเพื่อนด้วยทั้งนั้นที่ตอนนั้นคือแบบบ่ได้แล้วคือหน้าแบบคือเล่นแบบจนแบบออกมาจริงในตอนเด็กๆซึ่งกินตุ๊กแกคือให้หนูกินอีกแล้วเหรอกินทั้งแมงป่องตุ๊กแกพอก่อนตอนนี้พอก่อนค่ะเอาเรียกได้ว่าเอาเป็นแบบเล่นรถไฟเอาเล่นเครื่องเล่นที่แบบมาเลยไม่กลัวแล้วตอนนี้เล่นมา10 รอบแล้วก็ไม่กินตุ๊กแกแน่นอนและนี่ก็คือรายการเอาเอสเปเชียล EP ที่10เย้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบหรือเปล่าก็มาทำรายการ Deep Talk คุยก็จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำอื่นอีกมากมายเลยถ้าเกิดว่าแฟนๆอยากให้ออทำอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายโอเอ๋สเปเชียล